สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวชลิตาสิริเชษฐ์ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุนทรบริบาลค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องเตือนสัญญาณไฟไหม้และวัดความชื้นในอากาศอุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะจะทำขึ้นมาเพื่อตรวจวัดอุณหภูมิและตรวจจับควันจากเพลิงไหม้ให้มีประสิทธิภาพอุปกรณ์ชิ้นนี้ออกแบบมาเพื่อรักษาความปลอดภัยภายในบ้านอาคารและทรัพย์สินต่างๆของผู้ใช้งานอุปกรณ์ชิ้นนี้ผู้ออกแบบได้ออกแบบมาในขนาดที่เล็กกระทัดรัดเพื่อความสะดวกในการใช้งานและการติดตั้งค่ะวิธีการใช้งานเปิดฮอตสปอตบนมือถือของเราหลังจากนั้นเปิดตัวสวิตช์บนอุปกรณ์เพื่อให้บอร์ด ESP เชื่อมต่อ Wi-Fi อัตโนมัติตัว DHT22 เราตั้งอุณหภูมิต่ำสุดไว้ที่30องศาเซลเซียสเมื่ออุณหภูมิเกินค่าที่เรากำหนดตัวบัสเซอร์จะส่งสัญญาณและแจ้งเตือนผ่านไลน์ก่อนเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ค่ะส่วนตัว MQ2 คืออุปกรณ์ตรวจจับควันเป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ตรวจสอบอนุภาคของควันโดยอัตโนมัติส่วนใหญ่การเกิดเพลิงไหม้จะเกิดควันไฟก่อนจึงทำให้อุปกรณ์ตรวจจับควันสามารถตรวจการเกิดเพลิงไหม้ได้ในการเกิดเพลิงไหม้ระยะแรกเพื่อลดความเสี่ยงต่อทรัพย์สินภายในบ้านค่ะเราจะมาทดสอบเครื่องตรวจจับควันกันนะคะและเมื่ออุปกรณ์ตรวจจับควันจากการเกิดเพลิงไหม้จะเกิดเสียงบัสเซอร์ดังขึ้นและส่งสัญญาณแจ้งเตือนผ่านทาง LINE Notify ค่ะเราขอจบการนำเสนอชิ้นงานเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ